สวัสดีครับผมแมชินโดมครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเล่นท่อนโซโล่เพลงอาบน้ำร้อนนะครับของพี่ๆวง Big Ass ลองไปดูกันเลยครับผมสำหรับเพลงอาบน้ำร้อนของพี่ๆ Big Ass นะครับเพลงนี้จะตั้งสาย E flat นะครับผมแล้วก็ลดสาย6ลงอีก1เสียงนะครับเป็นโน้ต C sharp เดี๋ยวเรามาดูท่อนโซโล่กันเลยครับผมจะเล่นประมาณนี้นะครับนะครับตอนแรกนะครับจะเล่นสาย4ไล่ลงมาสาย4ช่อง7ช่อง7ช่อง9ครับแล้วก็สาย3ช่อง7ช่อง9แล้วก็สาย2ช่อง7 80ครับไล่ไปเลยแล้วต่อมาเป็นพูลออฟครับที่สาย2จาก7จาก8ไป7ครับแล้วก็จะเป็นสาย3ที่ช่อง9แล้วกลับมาที่สาย2ช่อง7แล้วก็สาย3ที่ช่อง9ช่อง7แล้วก็สาย2จากช่อง8สไลด์ไป10ดูช้าๆหน่อยนะครับต่อมาลูกคล้ายๆเดิมครับแฮมเมอร์ออนสาย2ที่ช่อง8ไป7แล้วก็สาย3ช่อง9ช่อง7แล้วก็สไลด์ไปช่อง14สาย2ครับแล้วก็ลูกคล้ายๆเดิมตรงนี้จะเป็นแฮมเมอร์ออนที่สาย2ช่อง14ไป12แล้วก็สาย3ช่อง14แล้วก็สาย2ช่อง12นะครับใหม่นะครับตรงนี้พอมาตรงนี้นะครับเปลี่ยนแล้วแล้วก็ย้ำอีกทีสาย3ช่อง14แล้วก็สาย2ช่อง12นี่นะครับลูกต่อมาเป็นตรงนี้สาย2ช่อง14 12แล้วก็14 12 14แล้วก็15ครับแล้วก็14 15 17ตรงนี้ช้าๆนะครับอาจจะงงนิดนึงถึงตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็คราวนี้สาย2ช่อง15 17แล้วก็สาย1ช่อง14 15 17แล้วก็สไลด์ไป19ครับใหม่นะครับจะเป็นคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นทั้งชุดให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับเอาละครับแล้วก็ได้เห็นวิธีการเล่นนะครับกันไปแล้วนะครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเล่นเพลงนี้อยู่แล้วกันนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้